เป็นอุทยานแห่งชาติด้วยบัวตอง นี่แถมให้ไหมนี่แถมให้ตกบัวตองบัวตองบัวตกฟองน้ำตกบัวตองครับติ๊กตุลักเลยนะติ๊กตุลักโอ้ตัวน้ำตกนี่เองโอ้โหแต่ว่าเราต้องลงไปข้างล่างได้ด้วยแต่ว่าเราต้องเดินไปข้างล่างปรบมือให้หน่อยเพื่อถ่ายรูปเดินสบายเลยทีเดินขึ้นสบายเราเลื่อนทำยังไงนี่เราจะไม่เปียกหน่อยคุณที่จะกล้าเดินขึ้นไหมเนี่ยแต่ก่อนมันมองไม่เห็นครับจะมีต้นไม้บางตอนนี้พายุพัดถล่มต้นไม้ใหญ่ใหญ่จริงเครื่องพัดเครื่องอย่าวิ่งลูกไม่วิ่งขึ้นไปเลยเอาขึ้นตามแม่ไปเลยขึ้นตามแม่ไปเลยพอแล้วมาพอแล้วปล่อยเลยกินได้ก็รองเท้าเราทางทีไปต้องเอาบ้างทางทีไปลงบ้างทางทีก็สั้นนั่นแล้วเนาะไปแต่กี่ทางเอาเดินขึ้นไปก่อนเลยคุณเล่ยืนรอตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งรอแม่ก่อนอันนี้เดินไปถึงข้างบนได้ไหมคะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปเอารองเท้าก่อนเอาไปทำไปกินบ่บ่ทายไปเล่นแต่ลองทายไปเล่นไปทายอันนี้ก็ข้างนี้เอาแม่ก็รู้ว่าแม่ถ่ายแม่ไม่ได้ถ่ายก็เนี่ยเอามันเฟงให้เขาเลยเดี๋ยวเขาถ่ายเขาว่านั่นหรือถ่ายตรงนี้เอาไปคุณลี่รออยู่ตรงนั้นก่อนมานี่อย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง
ยืนรอพ่อแป๊บนึงอย่าให้เปียกทีนี้ยืนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่ถือรองเท้าช่วยพ่อก่อนทีนี้เอาขึ้นไป มันไม่ลื่นนะครับ เก็บไป นี่ดีมากเลยมันไม่ลื่นมันเป็นปูนขาวหรืออะไรอ้าวเป็นไงนะ ปิดบ่ปิดบ่ตัวเองไปขึ้นไปเลย เดี๋ยวจะได้สวยมากเลยเฮ้ยสนุกจังเลยนี่จริงๆเลย อุ้ยอายดัง ว่าไปเที่ยวกัน ตรงนี้ไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่นดีนี่เดินเรียบข้างไปเดินเรียบข้างไปครับมันไม่ลึกหรอกเดินเรียบข้างไป ไป ก็ค่อยๆลงค่อยๆลงอ๋อตรงนี้มีน้ำขุ่นเดินข้างๆเดินข้างไปเดินข้างไม่ลื่นหรอกครับไป เฮ้ย น้ำตรงนี้ไม่ลื่นดีมากเลย แต่น้ำขุ่น น้ำขุ่นนั่นแหละมันอยู่ต้นน้ำหรือเปล่าเมื่อกี้เจอชั้น 3นะครับต่อไปเราจะไปที่ชั้น 2อ่ะ ไม่ลงไง ฮะโอ้ไม่รับไม่ อยากจะต่อรองเท้าลุกขึ้น ลิตตก นะ ลิตตก เดี๋ยวนั่งรอแม่กับแป๊บนึง ลิตตกตรงเนี้ย มันเผ็ดหรอกเดี๋ยวรอแม่ดึงไหนละ ขัดตันมาก ไม่นี่แหละไปตามที่เขาไปนี่แหละ เอางั้นเหรอ ไปดิครับนะ มันลื่นนะคุณแดงมันเขียว ถือรองเท้า
เดินไปเลยครับ แน่เอาตัวนี้ถือเองเอาถือเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเอาคลิปจากพ่อนี่แหละไม่ต้องจับก็ได้มั้งถ้าไม่ลื่นไม่ต้องจับหรอกเกินไปผจญภัยนิดไปทางไหนได้เอียชันมากทางนี้ห้ามผ่านเช็คให้ดูกันยาวเลยครับเช็ค ไปมันบ้าโอ๊ย เนี่ยค่ะ โอ้ยอยากเล่นน้ำตกมันร้อนอยากเล่นน้ำตกแล้ว เราเข้ามาถูกกับห้องน้ำก่อนแต่รองเท้า ไม่ไหวต้องถึงใจเลยค่ะผักเหนือ ฮะบ่ใส่ชุดก็พอละถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพ มันไม่มีจุด เปิดพาครูเกินบางทีเขาคายถึงหน้าสาดถึงหน้านะ ร้อนเล่นไม่ใช่หรอกแบบเอาไม่เป็นไรหรอกได้คลิปเอาละล้าง
โอ้สนุกมากเลย เราไม่ได้มาไหน ถูกว่าถูกว่าแปลว่าอะไรวะ ไหนอะน้ำพุ เดี๋ยวให้ไปเดินดูน้ำพุนี่แหละอยู่มุมนู้นแหละไป น้ำตกตัวนี้เกิดจากการไหลมาของน้ำพุเจ็ดสีน้ำพุร้อน น้ำพุเจ็ดสี พุร้อน โอ้คลิป มาเป็นน้ำตก ได้ยาวมากเลยนึกว่ามันจะหนาวเลยไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นนะเดินน้ำหน้า จะอยู่ตรงนี้ ครับ มันต้องไปทางนู่นพ่อขอให้น้องคนนี้เดินนำหน้า โอ้โหมหัศจรรย์ต้นไม้ อะไรก็มีแต่มหัศจรรย์ ครับดูระยะทางนะมันไกลขนาดไหน 150 เท่าไหร่150โอเคเอาไม่ไกลไม่ไกล ทางนี้คือทางเดินขึ้นไปดูน้ำพุเจ็ดสีนะครับ แล้วเรา เป็นทางบันไดอย่าง จะลมาไหมอะ ครับ เป็นต้นกำเนิดของน้ำตกใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหม มาเดินนี่ อุ๊ย ไม่รู้เหมือน อ กัน ยากเปียกแล้ว ป้ายหมวกปุ้ยมันยาวมากเลย หน้าตัดออกมากเลย ตัดออกนะมาไหมคุณพี่ อีกเท่าไหร่อีกประมาณ100 เมตรบ้างเดินมาได้แล้ว50 เมตรไปดูมาถึงแล้ว ไม่ไหวก็อยู่ตรงนี้ รอตรงนี้แหละเดี๋ยวปุ้ยไปเองใช่ไหมอะไรเข้าตาเป็นไรได้คลิปสวยๆอยู่มีตะไคร่น้ เพราะมหัศจรรย์อีกแล้ว ำครับ จะเดินถึงก็เช้าคนแม่เรียนมหัศจรรย์มหัศจรรย์ น้ำพุเจ็ดสีครับต้นกำเนิดน้ำตกอะต้นกำเนิดน้ำตก เป็นน้ำพุร้อนนะครับ แต่ไม่ร้อนมากใช่ไหม นั่นไงที่ สีน้ำเงินคาม ที่ทำให้ผุ ครับ เพราะวันนี้มันไม่ผุอ่ะ ว่ายังไง พุอยู่นิดนึง น่าจะไหลลงมาทางโน้นนะ ใช่ แล้วก็ไหลลงมาทางโน้น มีปลาด้วย ไปเดินทางต่อไหมล่ะ ไป ตรงบอกไปยืนตรงทางเรียนนี่ไปเร็วทางเรียน ตรงนี้ไหมพอถ่ายรูปก่อน
มาแล้วเดี๋ยวจะหมด